เส้นทางเดินทางของเราในช่วงเวลายามบ่าย2ก็กลับเข้ามาอีกครั้งครับสำหรับการทานอาหารมื้อบ่าย2 โมงที่จุดชมวิวเมืองเชียงเงินครับผมรู้สึกว่าผมประทับใจกับมิตรจิตที่ดีของคนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาพักแล้วก็เป็นแม่ค้าที่นี่ครับและที่สำคัญที่นี่เขายังคงดูแลเรื่องความสะอาดแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันเป็นวันอาทิตย์คนก็เลยน้อยจักหน่อยนะเรื่อยก็เลยบอกว่าถ้าใครมาเที่ยวก็ยินดีนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้มาสั่งของไม่ได้มาซื้ออาหารในร้านนี้เขาจะเก็บค่าธรรมเนียมแค่ 5,000 กีบเท่านั้นครับผมก็ขอเอาเรื่องราวกันดีๆในจุดตรงนี้ก่อนที่เหลือคือการเดินทางสู่เมืองวังเวียงจริงๆแล้วครับคงประมาณน่าจะอีกหลายชั่วโมงกว่าจะฮอตนะถ้าไปเมืองวังเวียงนี่ถึงจักโมง2 โมงแล้วนั่นแหละคาดการไว้ตามกันเลยถ้าไปช้าๆนี่ถ้าทางจะนานนะก็ลองดูบรรยากาศเส้นทางการทางวันนี้ว่าจะถึงวังเวียงหรือเปล่าต้องติดตามชมให้ดีครับแต่ว่าผมต้องรีบไปแล้วครับโอเคแล้วเจอกันนะครับโอ้โหมีน้ำที่บ้านห้วยพึ่งแดงมากครับแดงแต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดการเดินทางครับจริงอยากหาดูคนหาปลามากผมเคยมาดูคนหาปลาที่นี่เป็นน้องๆนะครับก็มันจะเป็นเรื่องเล่าที่ดีน่ากระทิบกันเดินทางไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็คือคนเดียวแล้วนะเดี๋ยวคงมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจรอเราอยู่ครับไปครับช่วงนี้ต่อช็อตยาวๆกันด้วยตลาดขายของริมทางครับของป่าของดอยน่าจะเป็นลำไยน้อยๆยังเอามาขายเลยนะเห็นไหมมีทุกจุดเลยกล้วยเกยถั่วแขวนไข่เลยไหมก็มันยังไม่โดนใจสักเท่าไหร่นะถ้ามีอะไรโดนใจแต่ผมไม่ได้เลยกระเจี๊ยบยอดตำลึงนะค่อยๆขับล้อนะครับโอ้โหมีหน่อไม้ละด้านหน้าเพิ่งเอาหน่อไม้มาส่งมีมะละกอด้วยนะแปลกแล้วมีสาวสวยมาขายของด้วย มีมะนาวด้วยร้านนี้นะแต่มันไม่มีอะไรที่เป็นตัวที่จะสร้างความดื้อให้ผมได้เลยค่อยๆไปต่อครับนะมันยังไม่โดนใจเรามาถึงตลาดมงครับที่นี่จะมีสาวมงสวยๆมาขายของมากมายเลยเราขออนุญาตดูสินค้าก่อนครับว่ามีอะไรบ้างกล้วยหน่อไม้แล้วก็แตงผักอีเนาะโอ้โหมาเลยครับสาวสวยมงนี่นะแล้วก็มีสับปะรดเยอะแยะมากมายเลยเคยมาแวะอยู่ครั้งหนึ่งครับฮะบางนัดเหรอไม่มีมีดจะปอกกินยังไงอะครับปอกให้ลูกเท่าไรต้องสาวโอเคเหลือ25,000โอเคสาวพวกนี้ก็แวะสิครับจะเหลือจะรอหวานบ่โอเคครับลงเลยครับไม่รอช้าแล้วนะน้องอุตส่าห์ยื่นหนังสือจิตที่ดีครับก็จัดไปเอาหน่วยหนึ่งหน่วยที่หวานๆนะจะกินบนรถอะครับนี่เป็นสาวมงบ่ชนเผ่ามงเนาะโอ้นี่ครับก็แม่เท่าโอ้โหถ้ามันเป็นหน่อไม้กินไม่ได้แน่เลยอะไรอ่ะอะไรอ่ะไปดูก่อนอ๋อข้าวโพดสาลีโอเคสลอยสลิงบนเซฟมีสลอยเซฟตัวอะไรสลอยไส้กว่าสลิงบนเซฟโอ้สาลีไม่แซ่บแต่อันนี้แซ่บกว่าเซฟกว่าสลีมันเป็นสีอะไรมันเป็นผมคิดว่าไอเนี้ยเป็นข้าวโพดที่เป็นสีเป็นสีฟ้าเหรอเท่าใดเนี่ยจะกิฟอันนี้5,000ลองเบิ้งหน่อยดิมาลองดูกินได้เลยบอกินได้ไปเก็บมาเองบอเอามาอุดหนุน5,000เอาสวยโอเคเราได้
หมักนัดแล้วครับ น่าจะหวานนะหน่วยเท่าไร5,000นะพูดพอด้วยครับน้องสาว นี่คุณพี่หรือคุณแม่เนี่ยนี่คุณพี่หรือคุณแม่เนี่ยเอ้ยโอ้เอามาให้ค่อยชิมสักตอนหนึ่งเนาะปลูกเองหรือรับมาเนี่ยจริงก็บ้านอยู่ไหนอะเอาบนนู้นเหรออยู่เถ่งนี่เองหวานเปรี้ยวแซ่บหลายอร่อยมากอร่อยจริงแซ่บหวานแซ่บมันหวานเปรี้ยวนะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อนะครับผมเดินมาดูของที่ผมไม่เห็นนะนั่นก็คือมะเขือไม่รู้มะเขืออะไรเนี่ยนี่มะเขืออะไรครับเนี่ยบอกฮู้แล้วคนกินจะฮู้บอกมะเขือขงเหรอโอเคน้องสาวคนเมื่อกี้พูดเพราะมากครับที่อยู่พี่กับน้องนะแล้วกล้วยหอมนี่ถ้าทานจะเก็บมาผมดูแล้วคือไม่ได้ปลูกหรอกน่าจะอยู่ในพวกป่าพวกอะไรแหละนะแล้วก็มีหมักแตงนี่ที่เขาเรียกให้ผมซื้อผมกินไม่หมดผมซื้อกะมาไกลแล้วผมแจกเขาหมดเลยก็ห้องนี่ไปดักมาหรือว่าไปยิงมันเนี่ยน่าจะไม่ใช่ร้านของนี่ไหมไม่ใช่นะอ๋อเป็นร้านคนอื่นนะก็น่าจะเป็นร้านคนที่นี่แหละนะบ้านกิ่วตะลุมลาวสูงนะแต่ว่าบ้านเขาอยู่ตรงฝั่งนู้นไม่ใช่ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะเป็นบรรยากาศสีสันเรื่องเล่าการเดินทางไปทางนี้ก่อนครับที่เดี๋ยวเจอการเดินทางของผมต่อนะครับก่อนกลับผมขอซื้อหมักนัด2 หน่วยเอาไปกินนะน้องสาวแต่ว่าน้องต้องพูดให้คนมาเที่ยวที่ประเทศลาวก่อนพูดเพราะพูดให้พี่ฟังหน่อยเข้าใจปะเชิญชวนให้คนมาเล่นที่เมืองลาวเงี้ยพูดเลยปะคิดก่อนพูดไปถูกแล้วภาษามงชื่ออย่างอ่ะน้องสาวไม่รู้แล้วนะเมื่อกี้ฟังนึกว่ารู้เรื่องโอเคเอาให้2 หน่วยนะก็หน่วยละ5,000แม่นปะไม่ต้องเอาอย่างเงี้ยอร่อยเดี๋ยวจะไปฝากเขานะใส่ถุงเลยแล้วพี่สาวไปไหนอ่ะให้พี่สาวมาช่วยแปลหน่อยพี่สาวให้น้องสาวพูดเชิญชวนให้คนมาเที่ยวหน่อยได้ปะคืออะไรคืออะไรงงเลยชื่อเป็นภาษามงชื่ออย่างอ่ะชื่อเจ้าอ่ะเน่งเฮอนะเน่งเฮอน่ารักครับจริงๆคือเขาก็น่ารักดีแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตจ่ายตังค์ก่อนหยิบไป10,000ทีโอเคนะโอเคขอบคุณขอบใจหลายสื่อสารกันไม่ค่อยรู้แต่ว่าเขาก็รู้เรื่องนะโอเคไปแล้วนะครับขอบใจหลายเด้อขอบใจหลายเด้อพี่สาวไปแล้วเด้อนะพี่สาวเขาจะคุยเรื่องส่วนน้องสาวนี่คือเขาจะยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่ารู้สึกบรรยากาศเส้นทางที่เราเดินทางมาเนี่ยมันน่าสนใจมากนะผมเคยมาแวะเรื่อยๆแล้วคนที่นี่อัธยาศัยดีครับวันนี้ก็อีกหนึ่งความประทับใจที่เราได้เดินทางมาเที่ยวถนนกาดมงริมทางก่อนที่จะเข้ากิ่วกระจำอันนี้อีกไกลไหมถึงกิ่วกระจำปอฮอตแล้วเนาะใกล้แล้วเนาะใกล้ถึงกิ่วกระจำแล้วโอเคไปกันต่อครับไปแล้วครับสายเปย์พูดเล่นแต่มันไม่กี่บาทเองนะแล้วก็อุดหนุนเขาด้วยเพราะว่าคนที่นี่น่ารักนิสัยดีอยู่ไปครับนะมีรถมาแวะแล้วผมเดินทางมาถึงกิ่วกระจำแล้วครับตอนนี้ที่กิ่วกระจำครับมีแต่ตัวหนังสือที่เป็นภาษาจีนแล้วก็มีบริษัทที่ตั้งอยู่ด้านบนเป็นภาษาจีนเต็มไปหมดเลยแล้วก็ร้านอาหารอะไรนี้ก็เยอะพอสมควรเลยผมมักจะมาแวะที่นี่เช่นกับรถโดยสารที่เขาจะมาแวะกินข้าวหรือแม้แต่กระทั่งทำธุระรวมถึงมีเกสต์เฮาส์ต่างๆมากมายเลยครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศที่จุดพักรถกิ่วกระจำสักหน่อยนะจริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นตลาดเย็นแต่วันนี้ไม่มีตลาดนะมันจะเป็นร้านค้าแล้วก็เรือนพักเห็นไหมแล้วก็มีที่พักชิ้นจุ่มอะไรแบจิ้นอะไรเนี่ยของคนจีนเพียบเลยนะ
มันเป็นของจีนไปนะครับที่เกี่ยวกับจำเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะไม่พักเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ภูคุต่อเลยนะครับเห็นไหมเหมือนเป็นของจีนไปแล้วอ่ะภาษาจีนล้วนๆเลยดูดิร้านอาหารก็เป็นของคนจีนบ้านกิวจำมีป้ายเห็นไหมร้านอาหารพิมพ์จี้เนี่ยเป็นภาษาจีนหมดเลยก็ตอนนี้กิวจำเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนไปจากสมัยที่ผมมาเมื่อก่อนเยอะนะเมื่อก่อนมีแต่คนลาวแล้วก็มีแบบบ้านช่องจะไม่เยอะแล้วก็เห็นวิวสวยๆของวิวภูเขาตรงนู้นนะครับก็เดี๋ยวเก็บเป็นเรื่องเล่าการเดินทางให้ดีที่สุดก่อนนะครับก็ไว้เจอกันบนเส้นทางการเดินทางต่อครับยังมีอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามอีกมากมายครับสำหรับวันนี้อยากคงต้องเดินทางต่อไปกันต่อครับผมเดินทางมาตามเส้นทางลัดเลาะตามภูเขาจากตรงนู้นเห็นไหมครับเพื่อนๆที่มีหมู่บ้านคนอะปืดอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมาจนมาเจอเส้นทางขาดเส้นทางนี้ที่มีดินโคลนไหลลงมาแต่ว่าเขาเกลี่ยไปแล้วนะจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามาในช่วงที่ตอนฝนตกหนักๆเนี่ยเราคงได้เห็นมันไหลแบบมิดเลยนะแล้วก็คนพวกนี้ก็จะไหลลงสู่หน้าผาแบบโซนนี้เหมือนกันนะแต่ว่าตรงนี้มันอาจจะยังไม่เยอะแล้วก็เกลี่ยไปแล้วเห็นไหมครับโอ้โหถ้าเป็นตรงนั้นแล้วแดงมากเลยนะก็ถือว่าตอนนี้คือฝนไม่ตกผมคิดว่าเส้นทางการเดินทางน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไปไม่ถึงไหนเลยนะใจจริงอยากจะไปถึงวังเวียงไม่เกินทุ่มแต่ว่าผมอาจจะเปลี่ยนแผนไปนอนภูคูนหรือว่าเมืองที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นกาเสียอะไรก็แล้วแต่ต้องติดตามชมนะครับเห็นไหมโคลนนี่เพิ่งไหลนะไม่ใช่ว่าไหลนานนะมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆเพราะว่ามันยังคงมีน้ำไหลหลากอยู่บนภูเขาเห็นไหมครับก็ผมขอฝากเป็นเรื่องราวการเดินทางในเส้นทางการทางของผมของอาแน่ทัวร์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจไม่ได้เดินทางมาเห็นแบบที่ผมเห็นเพราะฉะนั้นแล้วดูผมไว้เป็นประสบการณ์ดูผมไว้เป็นเรื่องเล่าแล้วก็เอามาประมวลผลแล้วก็เดินทางในช่วงหน้ามรสุมหรือว่าหน้าที่น่าท่องเที่ยวจะมีประโยชน์มากๆกับการเดินทางของเพื่อนๆนะครับโอเคเดินทางต่อแล้วนะครับนะทำไปครับโอ้มืดมาแล้วครับมืดมาไม่รู้ว่าตรงนี้ใช่ภูคูนหรือเปล่าถ้าตรงนี้คือใช่ภูคูนก็แสดงว่าความทรงจำดีๆที่ผมเคยมาภูคูนมันกลับมาอีกครั้งครับเพราะว่าช่วงนั้นผมเดินทางมาภูคูนแล้วมันจะเจอกับบรรยากาศหมอกลงจัดๆเงี้ยแต่ว่าผมมาช่วงตี 5ผมรู้สึกว่าผมสดชื่นมากเวลาผมเจอหมอกที่อยู่เหนือเขาแล้วก็ในสูดกลิ่นไอของหมอกแบบนี้ครับเห็นไหมอ๋อฟินเลยนะแต่ว่าน่าจะยังไม่ถึงแต่ก็คงใกล้แหละนะเพราะว่าเราขึ้นอยู่จุดที่สูงจุดหนึ่งในเส้นทางจากหลวงพระบางไปเมืองภูคูนนะครับโอ้โหข้างหน้ามืดครับนะคนละฟิลเลยเพิ่งจะ5 โมงเย็นเองนะครับมืดเลยครับนะแต่อย่าให้ฝนตกเลยนะเพราะว่าเส้นทางมันจะเดินทางลำบากมากๆเลยแล้วรถจอดทำไมจะบอกนะว่ามีทางขาดหรือว่ารถต่ำหรือว่าอะไรหรือว่ายังไงจอดยาวเลยน่าจะมีการเกลี่ยถนนครับเส้นทางด้านหน้าคือเส้นทางขาดหรือเปล่านะเขากั้นไม่ให้ไปเลยโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปดูบรรยากาศด้านล่างกันนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นเส้นทางที่เราลงมารอเนี่ยคือเขากำลังแปลงทางอยู่ตรงด้านหน้าครับด้านบนเขาแมคโครเกลี่ยดินให้ดินไหลลงมาส่วนด้านล่างเขาแท็กเตอร์เกลี่ยทางให้ดินลงไปตามหน้าผาครับแต่ว่าระหว่างการรอเนี่ยผมเห็นบรรยากาศด้านข้างๆซ้ายมือครับมันก็สวยแต่ผมไม่รู้ว่ามันไปไหนมันเหมือนเส้นทางคนละเขากับลูกที่เรากำลังวิ่งหรือไม่แน่ใจว่ามันเป็นลูกไหนหรือว่าเป็นลูกเดียวกันเห็นไหมมันเป็นทางลาดยางหรือว่ามันเป็นเขาที่เรามาจากหลวงพระบางหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่มันสวยมากเพื่อนๆลองดูวิวนี้โคตรได้ใจเลยนะมันจะเป็นเรื่องเล่าที่ผมได้สัมผัสในช่วงหน้าฝนที่ได้เดินทางมาแบบนี้ครับมันสุดยอดมากเลยนะที่สำคัญผมได้เห็นฝรั่งนะขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้มาเที่ยวผมว่ามันแรงมากนะแล้วอย่างเขาใช้เป้ที่มีไอ้ดีคอเวอร์กันผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ของในกระเป๋าไม่เปียกแต่ที่สำคัญมันต้องขี่ด้วยความระมัดระวังเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาตามทางเนี่ยมันอันตรายเลย
แล้วก็ที่สำคัญถ้ามืดที่ไหนก็ต้องนอนที่นั่งเพราะว่าในลาวไม่มีไฟตามข้างทางเพราะฉะนั้นแล้ว ผมคิดว่าทริปหน้าผมอาจจะได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวลาวแบบนี้ก็เป็นได้ครับ ก็ผมฝากความประทับใจในเส้นทางการทางที่ธรรมชาติสรรสร้างรวมถึงได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายที่มันเหนือความคาดหมายอยู่บนการเดินทางของผมครับก็ยังไงแล้วอย่าลืมติดตามชมการเดินทางของผมขอแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางต่อนะครับสุดยอดมาดูสภาพที่ดินมันถล่มและปิดเส้นทางอันนี้คือเส้นทางที่เขาแจ้งว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยครับเห็นไหมโอ้โหดูมันไหลมาเป็นพรวนนี้เลยเห็นไหมมันไหลลงมาจนหินเหินอะไรเงี้ยเต็มเลยเพื่อนๆลองดูเห็นไหมปิดถนนหมดเลยครับแล้วก็เขาพยายามเกลี่ยตลอดเส้นทางเพื่อไม่ให้มันพังหรือมันกีดขวางการจราจรเห็นไหมนะโอเคนะเราจะไปกันแล้วนะครับจากจุดที่เราไปดูเขาเกี่ยทางครับมันก็เป็น3แยกเมืองโบคูแล้วใช่ไหมผมหลงไหลกับ3แยกนี้มากครับมันเป็นภาพที่ติดตาตึงใจตอนที่ผมมาถึงเมืองหลวงพระบางครั้งแรกเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้มันจะมีคนมาขายของแบบชนเผ่าขายจริงๆอ่ะยาวมากเลยตามข้างทางเนี่ยเป็นคนชนเผ่าที่เอาของมาขายตอนที่5แล้วก็ด้านบนภูเขาที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยจริงๆมันจะเป็นภูเขาสูงมากเลยประมาณนี้นี่คือมันโหดไปแล้วเพราะมันจะมีหมอกปกคลุมแล้วอากาศเย็นพอสูดหายใจมันจะสดชื่นปอดมากตรงเนี้ยแต่ว่าเขาเกลี่ยเขาตรงนี้หมดไปแล้วปกติเขามันจะไม่อยู่ตรงประมาณเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ทางจะแคบมากรถสวนไปสวนมาอันตรายครับเขาก็เลยทำการขยายเส้นทางด้วยกันเอาภูเขาออกไปส่วนหนึ่งแต่ว่าตรงนี้มันยังเป็นมนต์เสน่ห์ขลังในช่วงตี 5ที่เขามาขายของอยู่นะครับทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าไอ้ตลาดยามช่วงกลางวันที่เป็นตลาดใหญ่เขาขยายมาเป็นจุดที่ตั้งณตรงนี้เลยเห็นไหมเมืองภูคูนห้องการนะมาไหมรู้สึกว่าฟินมากเลยแล้วก็ที่สำคัญผมอยากให้ดูร้านอาหารแล้วก็ที่พักนี่ร้านอาหารของจีนมาแล้วเห็นไหมแล้วก็ที่พักมาแล้วก็เขียนว่ามี Wi-Fi ด้วยเดินพักและร้านอาหารตรงนี้มี Wi-Fi ด้วยน้ำร้อนอะไรเงี้ยมีหมดเลยข้างหลังก็มี Guest House มีอะไรเงี้ยน่าสนใจนะผมอยากจะเดินไปดูสักหน่อยหนึ่งนะเรามาดูห้องพักนะเลือกเอาเลย Wi-Fi ถึงบนนี้ก็ถึงนะเปิดไฟก่อนไม่ต้องใช้แอร์ครับที่นี่หนาวมากอ๋อมืดอ่ะไฟไม่ติดอ่ะที่เอ็มเปิดกันดิมันติดจะได้อ๋อบอกเรายังไม่เปิดพี่ขอดูในห้องน้ำเลยนะแป๊บหนึ่งมีกาแฟให้ด้วยมันก็อาบน้ำได้นะชักโครกห้องน้ำสะอาดมีกาแฟให้กินนั่งเย็นๆน่าสนใจ7 แห่งนะ7 แห่ง7 แห่งเมื่อกี้เจ้าของบอก7 แห่งโอเคเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของก่อนนะครับไอห้องนี้มันมันใกล้ Access Point โลเป็นเรื่องโอเคนะผมน่าจะนอนที่นี่แหละปูนแล้วเพราะว่ามันเย็นแล้วนะกลางคืนมีกาดเนาะมีอย่างเช้ามีตลาดไหมตลาดน้องไม่เข้าใจละเดี๋ยวผมคุยกับเจ้าของก่อนว่าจะพักที่นี่ดีนะเพราะว่าจอดรถตรงข้างหน้าได้ผมจองที่พักที่นี่แหละนะจบเลย 70,000 นะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะเข้าพักไปเที่ยวชมจุดชมวิวที่มันเป็นร้านอาหารที่เขาบอกว่าคนไทยมาแวะกันบ่อยๆครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมานอนทานกินนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ไม่หิวมากครับเพราะว่ากินมาม่าเมื่อช่วงบ่ายอิ่มแล้วก็พวกสับปะรดพวกข้าวโพดก็มีอยู่เยอะนะแล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้ตุนเสบียงมาอีกมากมายที่ซื้อมาเมื่อเช้าแล้วก็เป็นพวกปิ้งย่างอีก6น่าจะไม่ต้องกินมื้อเย็นก็น่าจะอยู่ได้นะโอเคงั้นเราเดินทางต่อนะครับผมกำลังเดินทางไปยังจุดชมวิวที่เป็นร้านอาหารที่นักท่องเที่ยวหลายคนแล้วก็คนเดินทางโดยสารไปมารวมถึงแม้กระทั่งรถทัวร์บางที่ก็มาจอดครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดบริการห้องน้ำแต่ที่สำคัญมันจะเป็นร้านอาหารแล้วก็จุดนี้ใครมาจอดก็สามารถเดินไปถ่ายรูปได้เจ้าของไม่ว่าอะไรแล้ววิวมันสวยมากยิ่งถ้าเป็นช่วงที่เรามาอยู่ในช่วงหน้าที่มันเป็นหน้าหนาวแบบนี้แล้วมองจัดๆแบบนี้เพื่อนๆลองดูนะผมเชื่อเพื่อนๆดูตรงด้านหน้านะมันมองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะผมใฝ่ฝันที่จะมานอนตรงนี้นานมากแล้วครับนะแล้วครั้งนี้ก็น่าจะประสบความสำเร็จอีก1 ครั้งครับเพราะว่าผมตั้งใจนะครับว่าจะมานอนให้ได้แล้วก็มันมีที่พักที่เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วมันก็โอเคมี Wi-Fi ด้วยผมคิดว่าใช่เลยนะมันเป็นโอกาสที่ดีแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว
ผมไปถ่ายภาพแล้วก็เดี๋ยวจะมาพักผ่อนแล้วก็ทำงานให้เพื่อนได้ชมการเดินทางของผมต่อนะครับแผนการเดินทางของผมจากที่ผมจะเดินทางไปร้านอาหารตรงที่มันเป็นจุดชมวิวสวยๆเราเห็นวิวสวยๆของภูเขาที่อยู่ด้านล่างครับแต่ว่าผมคงไม่ไปแล้วนะผมอาจจะไปแวะพวกนี้แทนเพราะว่าตรงนี้มันสวยนะแล้วมันก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองสักเท่าไหร่ที่สำคัญมันมีเถียงให้ผมนั่งกินข้าวด้วยครับตอนแรกผมกะว่าผมจะกินอะไรเบาๆแล้วก็มาสัมผัสกับธรรมชาติแค่นั้นพอแต่ว่าเรื่องดูดิมันมีเถียงของคนที่มาขายของแล้วก็มีไม้แผ่นใหญ่ๆที่เราจะนั่งกินอาหารได้เห็นไหมจริงๆแล้ววิวตรงนี้มันน่าจะเป็นวิวภูเขากว้างไกลสุดลูกหูลูกตาแต่ว่ามันมองไม่เห็นแล้วถึงแม้แต่จะไปตรงนู้นก็มองไม่เห็นแล้วเพื่อนๆลองดูนะแต่สิ่งที่สำคัญคือเราได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ที่ผมบอกเลยว่าโอ้โหมันสดชื่นมากนะถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาอยู่ณจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยบอกได้เลยมันฟินมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งสำรับอาหารเย็นก่อนนะดูสิครับว่าผมจะกินอะไรผมก็ควรจะกินข้าวโพดสับปะรดแต่ไม่กินมาม่านะเพราะกินมาแล้วแล้วก็จะมีพวกบางมังกรที่เหลืออยู่แล้วก็จะมีปลากระป๋องที่ผมจะกินสดๆไม่ปรุงเลยผมจะกินแบบนี้ผมกินง่ายเวลาผมเดินทางแล้วก็ที่เหลือก็จะไปพักผ่อนคืนนี้อาจจะมาเดินตลาดสักหน่อยซื้อขนมตรงบริเวณตลาดถ้าเขามีอะไรมาขายแต่ว่ามันก็มีอย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละเพราะฉะนั้นทริปนี้จะเป็นทริปที่กินอาหารชิวๆบนแผ่นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ครับก็ฝากการเดินทางของผมให้เพื่อนได้ติดตามฝากเส้นทางให้เพื่อนได้สัมผัสฝากประสบการณ์เป็นเรื่องเล่าในการทางของผมให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโอเคขออนุญาตตั้งสำรับกับข้าวก่อนโอเคก็เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนผมจอดรถไว้ข้างๆทางนี่แหละมันเป็นบริเวณที่จอดรถได้นะแล้วก็เดี๋ยวจะมากินข้าวกันนะโดยมีข้าวเหนียวจากหลวงพ่อบางเมื่อวานซืนที่ไปกินที่ริมของมามันยังไม่หมดไม่บูดข้าวเหนียวนี่ไม่บูดเพียงแต่ว่าไม่ได้อุ่นนะครับปลากระป๋องก็กินสดๆเลยนะนี่คือง่ายๆผมกินได้อยู่น้ำไม่คาวแล้วก็อาหารเสริมข้าวโพดนี่เม็ดสวยมากนะที่ซื้อมาที่ตลาดคนมงที่แม่เท่าขายให้แล้วก็มีน้องสาวมงคนสวยขายสับปะรดให้ที่ผมชิมแล้วมันเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีนะแล้วก็ปลาหมึกกรที่เราไปทำมาม่าเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งก็เดี๋ยวเอามากินนะครับแล้วก็จะมีส้มโอมันเปรี้ยวมากเลยก็ผมกินไม่หมดหรอกนะแต่ว่าก็กลัวมันจะเสียคือบางมังกรเสียแน่ก็มื้อนี้ก็มีแค่นี้นะก็เดี๋ยวกินก่อนเลยนะก็เขาบอกว่าถ้าเกิดเรามากินต่างถิ่นเนี่ยมีอะไรคนสอนว่าให้เราเทน้ำให้กับเจ้าที่เจ้าทางอะไรก่อนเป็นการขอขมานี่ครับผมเชื่อนะโอเคนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะกินกันนะแล้วก็ปลากระป๋องเช่นกันนะปิดยี่ห้อก่อนได้เห็นไว้แล้วนะนะกระเด็นเข้าปากทันทีแต่ว่ายังไม่กินนะก็เดี๋ยวขอเข้ามาครับขออนุญาตนะครับแล้วก็แผ่นไม้นี่คือเป็นแผ่นไม้ขนาดโบราณเป็นพันปีเพื่อนลองดูใหญ่มากใหญ่จริงนี่ถ้าเกิดเป็นต้นใหญ่ผมโอบไม่มิดนะครับลองดูดิไม่มิดนี่คือแบบเป็นแผ่นแล้วนะกินปลากระป๋องก่อนเลยลืมเอาช้อนมาอีกเอาช้อนมาแป๊บนะครับช้อนมียี่ห้อด้วยนะพอดีซื้อมาแล้วก็เก็บไว้นะกะว่าไว้ฉุกเฉินครับก็สั่งง่ายครับปลากระป๋องเป็นตัวอร่อยมากก็ใส่มะนาวซ็อกซี่หนึ่งโอ้โหจะอร่อยแต่ว่าเรามีนี่แล้วไงส้มโอเดี๋ยวกินคู่กับมันแล้วเมื่อได้กินบรรยากาศนี้มันฟินมากเลยมีไซมากจริงๆมันจะเป็นวิวอร่อยมากส้มโอไม่เปรี้ยวแล้วหวานๆไปเปรี้ยวแล้วแล้วก็ข้าวเหนียวไม่รู้ปั้นเป็นก้อนแบบลองดูนะพอได้นะไม่จิ้มกับน้ำมันก็ยังดีผมก็จะกินแค่ปลากระป๋องหมดกระป๋องแล้วก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนั่งกินชมวิวไปเรื่อยๆ
ยอดเปลี่ยนมุมให้ดูบ้างเพื่อจะเห็นวิวตรงนี้มันฟินมากเลยแล้วก็สับปะรดนี่ก็จะเปรี้ยวๆหวานๆมันก็จะได้1ฟิลเลยอร่อยมากผมมีความสุขมากเลยเมืองนี้เป็นเมืองที่ผมใฝ่ฝันอยากจะมานอนแล้วผมก็ทำมันให้เป็นจริงแล้ววันนี้โอเคไม่รีบไปเมืองวังเวียงเพราะวังเวียงไปบ่อยมากอยู่เป็นปีเคยอยู่เป็นปีมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่ซีเรียสนะอาจจะแวะอาจจะผ่านส่วนใหญ่ผมผ่านแต่ว่าวันนี้อาจจะแวะหน่อยเพราะว่าเส้นทางไม่ค่อยดีไงไม่รีบด้วยข้าวโพดเมื่อกี้ผมลองกินแล้วตอนที่อยู่บนรถอร่อยอ่ะข้าวโพดนี่เนื้อแน่นมากเขาบอกมันใช่สาลีนะมันจะเป็นสีที่ง่วงเหรอกินง่ายเดี๋ยวลองกินให้ดูนะเหนียวนุ่มจับจริงแล้วทิ้งนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ทิ้งรากมันเป็นวัชพืชที่มันมาจากธรรมชาตินะแต่จะกินให้หมดครับปลากระป๋องแล้วก็จะปิดทริปละวันนี้ละอันมีต่อช็อตนิดหน่อยเย็นๆรู้ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรก็จบนะ10 ล้อจอดพอดีครับสบายมากขอบคุณครับคุณราคาปลากระป๋องก็ขออนุญาตไปทิปการกินข้าวเย็นนะครับกับปลากระป๋องข้าวเหนียวข้าวโพดแล้วก็ผลไม้ที่มีครับมื้อนี้ก็กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะเพราะฉะนั้นแล้วมื้อข้างหน้าเข้าตัวเมืองค่อยว่าอีกทีครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับได้ติดตามชมต่อครับเพราะว่าเส้นทางเรายังไม่จบแค่นี้นะครับไปแล้วสุดยอดผมเดินทางมาถึงที่พักแล้วครับแต่ว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆชมวิวด้านหลังของที่พักที่เรามาพักครับซึ่งมันจะตั้งอยู่บนถนนที่ติดกับตลาดครับแล้วก็ตรงที่พักเนี่ยมันจะตั้งอยู่สันเขาพอดีเวลาเขาตั้งที่พักเนี่ยก่อสร้างอาคารเนี่ยเขาจะต้องมีเสาจากพื้นขึ้นมาไหมครับแล้วก็ที่สำคัญเราจะได้เห็นวิวสวยๆด้านล่างซึ่งมีต้นไม้แล้วก็มีการทำไร่ทำสวนมากมายครับที่สำคัญมันยังเห็นหมอกสวยๆแล้วก็แนวของบ้านปลูกเหลืองลายไปตามเมืองเชียงขวางและตรงเส้นนี้ก็จะมีเส้นทางไปสู่เมืองหลวงพระบางครับเดี๋ยวเอาวิวด้านหน้าอีกสักหน่อยแล้วเราก็จะปิดคลิปการใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองบุคูนเป็นเมืองที่ผมหลงรักและผมชอบมากเลยเพราะฉะนั้นอยู่สักหน่อยนะปกติแล้วผมจะจอดรถอยู่ตรงโซนนู้นนะเห็นไหมที่คนเสื้อเขียวเดินแต่ว่าวันนี้ผมมีโอกาสได้มาพักเราก็ได้มาอยู่จุดบนสูงแล้วก็ได้เห็นวิวของหมอกเห็นแสงไฟของเมืองภูคูนในช่วงเวลายามค่ำคืนที่ผมบอกเลยว่ามันสวยแล้วมันก็เย็นแล้วมันก็สงบลมลื่นได้ยินเสียงจักรจั่นได้เห็นคนเดินทางไปมารวมถึงได้ยินเสียงชาวเขาชนเผ่าใช้ภาษาท้องถิ่นในการพูดคุยกันซึ่งไม่ใช่ภาษาลาวนะครับก็ขอปิดทริปจริงๆแล้วนะกับการใช้ชีวิตวันนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะได้ทำงานให้เพื่อนได้เพิ่มแล้วก็ได้ชมบรรยากาศในช่วงวันนี้ต่อครับติดตามชมการเดินทางของผมของแน่เราทีมที่เราลายความสุขการเดินทางต่อวันนี้นะครับไปเลยนี่ครับนักเดินทางต้องแบบนี้